บสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับอีกประมาณสักเดือนกว่ากรุงเทพมหานครนะครับเราก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับในวันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับเปิดรับสมัครนะฮะผู้ที่จะอยากเสนอตัวเองมาเป็นผู้ว่ากทมนะครับก็คือวันที่ 28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นรายการถกไม่เถียงนะครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับจะทยอยนะฮะก็เป็นจังหวะแล้วนะครับถ้ามีจังหวะมีโอกาสก็จะเรียนเชิญนะว่าที่ผู้สมัครนะจากค่ายต่างๆหรืออิสระนะครับมาพูดคุยถึงวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับแต่ผมขอบอกอย่างนี้ว่าศึกเลือกตั้งผู้ว่าในครั้งนี้นะฮะท้าทายสุดๆดุเดือดสุดๆนะฮะเพราะต้องยอมรับนะครับว่าอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับซึ่งท่านลาออกไปแล้วนะฮะท่านลาออกก่อนครบวาระนะครับก็คือลาออกเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานะฮะคุณผู้ชมครับแต่ประเด็นสำคัญคือท่านทำผลงานซึ่งเป็นที่น่าพึงพอใจให้กับชาวกรุงเทพในกลุ่มมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้แหละฮะเป็นจุดแข็งที่ผมเชื่อว่าที่ผู้สมัครท่านอื่นๆคงต้องคิดหนักและทำกันบ้านอย่างหนักนะฮะเพื่อดูว่าจะสามารถที่จะโค่นแชมป์เก่าได้หรือไม่นั่นคือหนึ่งประเด็นเช่นเดียวกันแขกรับเชิญของผมวันนี้นะก็เป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะจากค่ายสีส้มนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าน่าจะเจอศึกหนักและกูรูการเมืองนะฮะจากหลายสำนักนะก็คาดการว่าจริงๆอ่ะศึกชิงผู้ว่ากทมในครั้งนี้จะเป็นการห้ำหั่นกันระหว่างอาจารย์ชัชชาติและพรรคประชาชนว่ากันอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่ผู้สมัครจากพรรคประชาชนท่านนี้ครับหลายท่านก็คงได้ติดตามแล้วก็ในโลกออนไลน์ก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านถือว่าใหม่มากๆนะถ้าในฐานะตัวบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับแต่ในเวลาเดียวกันนะฮะก็มีเสียงบอกมาว่าแหมอาจารย์โจดรโจท่านนี้ทำไมเงียบเหลือเกินขาดเสน่ห์ออกทีวีแล้วเป็นโมโนโทนนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือสิ่งที่เขาสะท้อนมาซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ที่หลายพรรคหรือว่าผู้สมัครอิสระหลายคนจะต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดก็เพราะว่าฐานเสียงของพรรคประชาชนโดยเฉพาะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาของกรุงเทพมหานครเนี่ยปึ๊กแน่นตรงนี้แหละครับเป็นข้อได้เปรียบของดร.โจอีกหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเลยขออาสานะฮะเป็นผู้สนทนากับดร.โจเพื่อที่จะให้ดร.โจเนี่ยมีรอยยิ้มในรายการได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะออกหลายรายการเลยดูเครียดยังไงก็ไม่รู้นะครับจะมาฟังทั้งวิสัยทัศน์นะครับทั้งการตัดสินใจนะฮะลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็มาลงสมัครนะโดยเหตุผลอะไรและมีกลยุทธ์แท็กติกอย่างไรในการที่จะเอาชนะดีกว่าเอาชนะใจของคนกรุงเทพมหานครให้มาเลือกดร.โจวันนี้ขอต้อนรับนะครับว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคประชาชนนะครับดร.โจชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรครับสวัสดีครับคุณโจครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงคำถามแรกก่อนเลยเอาเป็นเรียกว่า break the ice breaker นิดนึงนะฮะผมจะดูนะว่าคุณจะยิ้มกี่ครั้งในรายการของผมวันนี้นะในครั้งที่1ไปแล้วจดด้วยนับด้วยนะครับดร.โจครับตรงไปตรงมาที่มาสมัครเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมนี่โดนบังคับมาหรือเปล่าไม่ได้โดนบังคับครับแล้วก็ที่พักเนี่ยไม่มีใครสามารถบังคับผมได้ด้วยที่มาสมัครเนี่ยก็เป็นความตั้งใจของผมเองนะครับก็เราเสนอตัวเข้าไปเพราะผมคิดว่าการเลือกตั้งในทุกๆครั้งนะครับมันคือโอกาสแล้วนี่คือการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครที่4 ปีมีครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ผมก็เสนอตัวเข้าไปให้พักเนี่ยได้พิจารณาว่าถ้ามีคนที่เสนอตัวเข้ามาเนี่ยนะครับมีตัวเลือกยิ่งเยอะเนี่ยผมว่ามันยิ่งดีแล้วเราก็เป็นคนที่ผ่านการคัดเลือกเราเป็นคนที่มี DNA ของพรรคนะครับมีเรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองที่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับเมืองระดับกรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่มีประสบการณ์เคยทำงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับเคยอยู่ในองค์กรที่เป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับนะครับก็มีประสบการณ์ที่เรียกว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็คืออาสาเองเลยอาสาเองอะไรเป็นจุด
ที่ทำให้คุณตัดสินใจอา ก็ สาเพราะคุณเป็นสสบัญชีรายชื่อถูกต้องไหมฮะเออ ใช่ครับ แล้ว เป็น คุณต้องลา เป็น ออก สสบัญชีรายชื่ออยู่ อ๋อ ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยมันก็คือโอกาสทั้งโอกาสสำหรับคนกทมเองในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เป็นโอกาสของผม แล้วก็โอกาสของเพื่อนร่วมงานของผมที่อยู่ในพรรคประชาชนด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยผมมีเพื่อนร่วมงานที่เก่งๆเนี่ยเป็นจำนวนมาก มีความตั้งใจที่เราร่วมงานกันมาเนี่ยเราเห็นความตั้งใจของเพื่อนร่วมงานน่ะเยอะมากหลายคนเนี่ยเสียสละนะครับหน้าที่การงานอะไรต่างๆ ลงมาเพื่อทำการเมืองเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันคือหวังจะสร้างอนาคตที่ดีของประเทศไทยนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคมไทย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือโอกาสแล้วผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำเพราะว่าคิดว่าปัญหาหลายๆอย่างของประเทศไทยครับมันเริ่มแก้ได้ที่กรุงเทพทำให้ดูก่อนได้นะครับแล้วการที่เข้ามาได้โอกาสบริหารกรุงเทพเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสที่ทั้งตัวผมเอง แล้วก็เพื่อนร่วมงานของผมนะครับที่อยู่ในพรรคประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกองคาพยพทีมบริหารที่เราเปิดตัวไปแล้ว สสอีก120 กว่าคนนะครับแล้วก็ทีมงานหลังบ้านของพรรคเนี่ยองคาพยพทั้งหมดของพรรคประชาชนเนี่ยสามารถที่จะได้เข้ามาทำงานทางด้านบริหารเนี่ยแสดงให้ดูเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง แก้ปัญหาระดับกรุงเทพระดับเมืองก่อนที่จะได้โอกาสไปทำระดับประเทศ งั้นผมถามงี้ ถ้าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลือกตั้งใหญ่นะครับพรรคประชาชนไม่สามารถที่จะกวาดทั้งหมดเนี่ย33 เขตของกรุงเทพมหานครได้ ถ้าตรงนั้นไม่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าไม่ได้ถล่มทลายอย่างนี้นะคะแนนฐานเสียงไม่ได้ถล่มทลายอย่างนี้คุณยังตัดสินใจที่จะมาสมัครผู้ว่ากทมไหม ก็คิดว่ายังตัดสินใจอยู่ เพราะว่าคือการเลือกตั้งในสนามใหญ่เนี่ยนะครับผลมันก็ออกมาอย่างที่เรารู้กัน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมเองก็เป็นหนึ่งในทีมบริหารของพรรคประชาชนที่เราเปิดตัวกันไป อยู่ในทีมเศรษฐกิจนะครับ ก็เราคาดหวังที่จะได้เข้าไปเป็นรัฐบาล แต่ว่าผลมันออกมาแบบนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อซึ่งตัวผมเองก็มีประสบการณ์ทำงานเนี่ยในเป็นสสในสภาเนี่ยมา2 สมัยนะครับก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบนำเสนอตัวเองพรีเซนต์ตัวเองมากเท่าไหร่ทำงานจริงๆทำงานร่วมกับเพื่อนสสในหลายๆด้านนะครับไอ้เรื่องการติดตามเรื่องปัญหาสแกมเมอร์ต่างๆนะครับแก้ปัญหาบัญชีม้าขับเคลื่อนอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยมีกับคุณโรมคุณวิโรจน์อะไรนี้เราก็ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะครับติดตามประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องตลาดเงินตลาดทุนนะครับร่วมกับคุณสิริกัญญากับคุณวีรยุทธ์เนี่ยก็ทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ที่เป็นสสในสภาแต่ว่าในเมื่อการเมืองภาพใหญ่มันออกมาแบบนั้นนะครับแต่นี่เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ผมคิดว่าก็อยากจะเปิดประตูหน้าใหม่เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าถ้าสมมติการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราไม่ได้คะแนนถล่มทลายในพื้นที่กรุงเทพมหานครคุณก็ยังตัดสินใจที่จะอาสาตัวเองเข้ามาเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับกรุงเทพมหานครถูกต้องไหมครับครับโอเคงั้นผมถามต่อเลยนะครับคุณคิดว่าคาริสมาหรือเสน่ห์ในการที่คนที่อยู่หน้าจอหรือคนที่อยู่หน้าสาธารณะเนี่ยในการพูดในการที่จะสื่อสารให้คนฟังได้ดีๆเนี่ยตรงนี้มันสำคัญกว่าไหมสำคัญกว่าการที่ทำงานจริงๆไหมคิดว่าการสื่อสารนะครับสิ่งสำคัญก็คือเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารด้วยนะครับนักสื่อสารบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองพูดหรือไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ตัวเองพูดแต่ว่าคนที่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองพูดและสื่อสารออกมาเนี่ยผมว่าก็เนื้อหาก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กับเรียกว่าอะไรรูปแบบหรือสไตล์ในการสื่อสารออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมเนี่ยก็คือความเป็นตัวตนของผมเนี่ยอาจจะทำงานที่อ้างอิงหลักการเป็นนักวิชาการอะไรต่างๆมาก่อนผมอยากรู้ว่าตัวตนของคุณจริงๆเป็นยังไงครับเป็นอย่างนี้เลยป่ะคือแบบก็สื่อสารอาจจะไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเก่งหลังบ้านนี้ป่ะฮะหรือไงฮะเรื่องการสื่อสารเนี่ยผมว่าประสบการณ์หรือว่าเวทีต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องของความตั้งใจเรื่องของเจตจำนงเรื่องของเรามีอะไรที่อยากจะมานำเสนอให้คนกรุงเทพครั้งนี้ผมก็ไม่ได้มาเสนอตัวผมคนเดียวผมมาพร้อมกับทีมงานทีมบริหารกทมของพรรคประชาชนและผมมาพร้อมกับสกอีก50 คน50 เขตที่เรามาเสนอ
แล้วเรามีวาระที่ชัดเจน วาระว่าเราอยากเห็นกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองแบบไหนก็คือเป็นเมืองที่สร้างสวัสดิการให้คนเนี่ยได้เติบโตนะครับตั้งแต่เกิดแก่ยามเจ็บป่วยก็ดูแลเป็นเมืองที่มอบโอกาสสร้างโอกาสให้กับคน เวลาคนที่ต้องการมองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาช่องทางสร้างรายได้มองหาการทำการค้าขายกรุงเทพเนี่ยควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวเข้ามาสร้างโอกาสให้พวกเขาเหล่านี้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้มาแค่วาระเมืองอย่างที่เป็นเมืองที่บอกนะก็คือเรามาพร้อมกับวาระเขตด้วย เรามี 50 เขตเนี่ยแต่ละเขตก็ต้องมีวาระของแต่ละเขตเอง ว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยอยากจะเห็นอะไรแตกต่างไปจากเดิมในเขตนั้นๆนะครับอยากเห็นรถเมล์วิ่งในสายไหมซึ่งไม่มีรถเมล์วิ่งจะทำยังไงจะผลักดันยังไงจะขับเคลื่อนยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่สกของพวกเราเนี่ยต้องนำเสนอนะครับเขตต่างๆทุกเขตก็ต้องมีวาระ แล้วเราเนี่ยก็คือทำงานร่วมกันสอดคล้องกันเป็นทีมแล้วยังมีสสอีก120 คนอยู่ในสภาที่คอยขับเคลื่อนผลักดันกฎหมายที่อะไรที่ต้องทำนอกอำนาจนอกขอบเขตกทมเนี่ยเราก็ยังมีสสที่ผลักดัน ถึงแม้ที่ผ่านมาพวกเราเป็นฝ่ายค้านแต่พวกเราก็ผลักดันกฎหมายผ่านไปได้หลายฉบับซึ่งเป็นกฎหมายที่คำนึงถึงประชาชนเป็นสิ่งที่เราเนี่ยร่างกฎหมายผลักดันกฎหมายอะไรต่างๆมาเพื่ออยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้นะครับ โอเคคุณโจครับแป๊บหนึ่งนะฮะอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมคือทีมงานของผมเนี่ยน้องโซจูเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยไปถามประชาชนทำ Vox Pop มาเป็นคำถามจากประชาชนแท้ๆตัวแทนของประชาชนเลยนะครับที่จะถามผู้ว่าที่ผู้สมัครกทมว่าถ้าสมมติเกิดได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาในใจของเขาได้อย่างไรบ้างเอาคำถามแรกก่อนไหมเดี๋ยวเราไปฟังแล้วเดี๋ยวผมจะมีคำถามอื่นๆอีกมากมายที่จะรอถามเรียงไปเลยนะครับโอเคไหมอันนี้รอยยิ้มที่ 2 มาแล้วนะฮะจดนะฮะรอยยิ้ม2มาแล้วครับอ้าวมีทั้งหมด3คำถามใช่ไหมเอาคำถามแรกเอา3รอยยิ้มแล้วเหรอโอเคน่ารักมากทีมงานผมจดหนักกับผมอีกเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าประชาชนเขาถามอะไรฟังครับ ค่ะก็เรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะที่บางทีกลุ่มที่เขามีสัตว์เลี้ยงแล้วปล่อยออกมานอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะอยากให้กทมช่วยจัดการควบคุมหรือว่าลงทะเบียนกันให้ถูกต้องค่ะแล้วก็การออกมารบกวนเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยอยากจะให้กทมช่วยดูแลแล้วก็เอากลับไปดูแลอยู่ในเชลเตอร์เนาะแล้วก็ให้ดูแลเขาอย่างดีแล้วก็หาคนที่มารับเลี้ยงใหม่ค่ะอย่างหนึ่งเลยอาจจะเป็นเชื้อโรคด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เราไม่แน่ใจว่าอย่างสุนัขเนี่ยเขาก็จะมีพิษสุนัขบ้าหรือแมวก็ตามนะบางทีเนี่ยอาจจะไปกัดคนที่เดินมาซึ่งเราไม่รู้แล้วก็สร้างความหวาดกลัวในระดับหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้ว่ากทมคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะสัตว์เลี้ยงครับก็ครับสำหรับปัญหาสัตว์เลี้ยงนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือการบางคนเนี่ยที่เลี้ยงสัตว์แล้วพอเจอเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเช่นค่ารักษาพยาบาลของสัตว์เนี่ยก็ทำให้ไปต่อไม่ไหวอาจจะเอาไปปล่อยแล้วก็กลายเป็นสัตว์จรที่เพิ่มมากขึ้นจริงๆอันนี้ก็คือเรามีนโยบายที่จะจัดการปัญหาเรื่องนี้นะครับทั้ง2ด้านด้านหนึ่งก็คือการดูแลสัตว์ที่เป็นสัตว์จรและอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องจำกัดไม่ให้สัตว์จรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอายุไขของสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับส่วนมากก็จะอยู่ราวๆสัก10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกทมเราไม่สามารถที่จะพูดง่ายๆฆ่าสัตว์จรเหล่านั้นได้มันผิดหลายข้อผิดเรื่องศีลธรรมผิดเรื่องผิดกฎหมายอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงดูแลเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มคือต้องขยายขีดความสามารถในการเลี้ยงดูสัตว์จรก็คือศูนย์พำนักพักพิงสัตว์จรเนี่ยครับที่เขตประเวศเนี่ยจะต้องขยายเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณ 3-4 เท่านะครับในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเราจะทำยังไงให้สัตว์จรเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็มีนโยบายที่เป็นเรื่องสวัสดิการที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงคือเราจะต้องจูงใจให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับเอาไปฝังขึ้นทะเบียนก่อนการขึ้นทะเบียนเนี่ยจำเป็นจะต้องฝังชิปเหมือนการฝังชิปก็เหมือนทำบัตรประชาชนให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับแต่มันก็ต้องมีข้อจูงใจใช่ไหมครับว่าทำแล้วจะได้อะไรก็สิ่งที่กทมจะมอบให้เนี่ยก็คือสิทธิสวัสดิการของสัตว์เลี้ยงเช่นทำหมันฟรีฉีดวัคซีนป้องกันพวกโรคพิษสุนัขบ้าฟรีแล้วก็ส่วนลดในการทำประกันสุขภาพของสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจที่ดึง
ให้คนเนี่ยมาขึ้นทะเบียนก็เหมือนกับมาแจ้งเกิดเนี่ยเวลาสัตว์เลี้ยงเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่า ก็คือมีประวัติ สัตเลี้ยง มีเล็ก เท่าไหร่ มีอะไรของมัน แล้วเวลาพวกสัตว์เหล่านี้มันกลายเป็นสัตว์จรไปมันจะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอะไรมาจากไหนเวลาสัตว์หลงทางสัตว์หายเนี่ยก็จะได้ตามตัวได้นะครับ อันนี้คือคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ จ ครั ริง บ ๆ ถ้าสมมติถ้าลงลึกรายละเอียดนะคงจะมีรายละเอียดมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ อย่างนี้นี่คือเป็นน้ำจิ้มเฉยๆ น้ำจิ้มนะฮะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเวลาถามจากชาวบ้านเนี่ยผมจับเวลาคุณ ครับ ผมจะให้เวลาคุณ คำถามละประมาณสัก 2 นาที ครับ ในการท้าทาย เมื่อกี้ นะครับ ใช้ไปเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นี่ประมาณสัก 2 นาทีกว่าๆป่ะนั่น2 นาทีกว่าถือว่าโอเคฮะดีฮะ โอเค ดีนะครับ ครับ แต่คำถามของผมต่อจากนี้ ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็นถอดหมวกออกความเป็นผู้สมัครเนาะในฐานะประชาชนคนหนึ่ง คุณจะให้คะแนนอดีตผู้ว่ากทม เท่าไหร่ในการบริหารกรุงเทพมหานคร นี่คือคำถามเอาแบบจริงๆเลยนะ คุณคิดว่าท่านก่อนก็คืออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านทำผลงานคุณให้คะแนนเท่าไหร่ และเพราะอะไร และสิ่งที่ท่านจำได้เกี่ยวกับอาจารย์ชัชชาติในการบริหารกรุงเทพมหานครในครั้งที่ผ่านมาคืออะไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับ กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับดรโจนะฮะคุณชัยวัฒน์สถาวันวิจิตรนะฮะผู้ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคประชาชนนะฮะพูดคุยกันต่อนะครับเบรกแรกไอซ์เบรกเกอร์นะฮะรู้สึกยังเครียดๆอยู่ไหมฮะเพราะเขาเข้าใจว่าน่าจะตื่นกล้องอยู่นะฮะใช่ไหมครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรด้วยการเวลาประสบการณ์ก็จะทำให้คุณ แข็งแกร่งขึ้นตรงนี้นะครับคำถามของผมที่ถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับถามเลยนะฮะในฐานะประชาชนตัดความเป็นนะฮะผู้สมัคร ผู้ว่ากทมตัดตรงนั้นออกไป แต่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในประเทศไทย และเห็นกรุงเทพมหานคร และอาสาเข้ามานะครับ คุณคิดว่าผู้ว่าคนก่อน ผมต้องใช้ผู้ว่าคนก่อนเพราะว่าท่านลาออกแล้วนะฮะท่าน ครับ ก็คืออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านให้กี่คะแนนเต็ม 10 ในการบริหารกรุงเทพมหานครของท่านผู้ว่าชัชชาติ และเพราะอะไรนั่นคือเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมถามเพิ่มใช่ไหม ครับก็อาจารย์ชัดชาติเนี่ยก็ให้คะแนนตัวเอง5เต็ม10ใช่ไหมครับถ้าถามผมเนี่ยในฐานะประชาชนคนกรุงเทพผมก็คงจะไปให้คะแนนในวันที่ 28 มิถุนายนนะครับที่หีบบัตรมากกว่าคืออาจารย์ชัดชาติเนี่ยก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับเราก็เห็นเรื่องเส้นเลือดฝอยเนี่ยอาจารย์ก็ทำได้ดีนะครับแต่ชีวิตคนกรุงเทพพูดในฐานะชีวิตคนกรุงเทพเนี่ยหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเรื่องการเดินทางก็ไม่ได้ง่ายขึ้น เรื่องของการสาธารณสุข การปัญหาเรื่องใบส่งตัวในการไปหาหมอ ก็ยังเป็นความยากความท้าทายของคนกรุงเทพอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เรายังทำให้มันง่ายขึ้นกว่านี้ได้ ก็คิดว่าประชาชนคนกรุงเทพเนี่ยนะครับก็น่าจะไปให้คะแนนอาจารย์ในวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ไม่มีตัวเลขให้ผมด้วยนะ ไม่มีตัวเลขให้ผมด้วยนะ ดรโจไม่เอาให้ตัวเลขนะว่าให้อาจารย์ชัชชาติกี่คะแนนนะไม่เป็นไรครับเคารพนะเคารพการตอบนะครับ ประเด็นที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการอะไรนะส่งตัวไปหาหมอ ยังมีความยากลำบากในการที่จะพบแพทย์นี้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยครับ ที่มันฝังใจเหรอฮะหรือคิดว่าเฮ้ยมันต้องดีกว่านี้มันต้องเร็วกว่านี้ ครับ เล่าให้ฟังนิดนึงสั้นๆนิดเดียวนะฮะเพื่อที่จะเข้าใจรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น ได้เลยครับก็คือผมเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยร่วมอยู่กับคนกรุงเทพส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็คือเราเกิดโตในกรุงเทพเนี่ยในบ้านที่เป็นชนชั้นกลางนะครับเดินทางโดยรถเมล์เป็นหลักขนส่งสาธารณะเป็นหลัก ทั้งรถเมล์ทั้งเรือหางยาว ทั้งบางทีก็เรือด่วนเจ้าพระยานะครับก็ไอเรื่องของการเดินทางเนี่ยบางทีตอนที่ผมเพิ่งเรียนจบเนี่ยคือไปทำงานเนี่ยผมต้องนั่งรถถึง4ต่อนะครับคือนั่งรถเมล์ไปต่อเรือที่เป็นเรือข้ามฟากเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าจากรถไฟฟ้าก็ต้องไปต่อวินมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ต้องต่อรถเมล์อีกทอดหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งขาเดียวในการเดินทางไปทำงานไปกลับก็เสียเวลา3ชั่วโมงเกือบ4ชั่วโมงนะครับบางวันถ้ารถติดฝนตกอะไรอย่างนี้ก็4ชั่วโมงมันทำให้เราเนี่ยเสียพลังงานเสียพลังชีวิตเนี่ยเสียเวลาไปมากเพราะฉะนั้นความยากเหล่านี้เนี่ยถามว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันง่ายขึ้นไหมมันก็ยังไม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ
รถเมล์เนี่ยผมว่าน้อยลงด้วยซ้ำจำนวนสายที่วิ่งนะครับเรามีถนนใหม่ๆขึ้นมาในกรุงเทพเนี่ยแต่รถเมล์ที่วิ่งเนี่ยไม่ได้มีตามถนนใหม่ๆนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัญหาอย่างเรื่องใบส่งตัวก็เหมือนกันนะครับแม่ผมเนี่ยถ้าเวลาไปหาหมอเนี่ยแล้วถ้าต้องใช้ใบส่งตัวนะครับก็จะต้องมีพี่สาวที่ลางานหยุดงานเพื่อไปขอใบส่งตัว1 ครั้งเสร็จแล้วก็ต้องพาแม่ไปหาหมออีก1 ครั้งก็จะเสียเวลาทั้งหมดเนี่ย2 วันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยคนกรุงเทพวันหนึ่งนะครับเสียเวลากับการเดินทางไม่รู้กี่ชั่วโมงเสียเวลากับการรอใบส่งตัวการรอหาหมอเนี่ยไม่รู้กี่วันนะครับในแต่ละปีถ้าเราทำตรงนี้ให้ง่ายขึ้นได้เนี่ยผมว่าคนกรุงเทพเนี่ยได้เวลากลับคืนมาทำยังไงครับเพราะเรื่องปัญหาจราจรรถติดกรุงเทพมหานครนะฮะด้วยความเคารพคุณโจมันเป็นปัญหาที่ทุกยุคทุกสมัยมีแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะแก้ไม่ได้สักทีเลยนะฮะทำยังไงฮะเอาแบบตีหัวเข้าบ้านเลยจะทำยังไงเรื่องปัญหาจราจรนี่ผมสนใจนะผมอยากรู้เหลือเกินคุณคิดยังไงมันก็ต้องทำ2 ระดับนะครับเอาระดับที่กทมเนี่ยสามารถทำได้ก่อนนะครับก็คือ1เพิ่มการเดินทางของรถเมล์เพิ่มเส้นทางรถเมล์ปัจจุบันนี้ยังมีสายรถเมล์เนี่ยนะครับที่ได้รับอนุญาตแต่ไม่มีรถเมล์จริงๆมาวิ่งเนี่ยอยู่ประมาณ31เส้นนะครับเรากทมเนี่ยสามารถที่จะจัดสรรงบประมาณเนี่ยเพื่อไปโอเปเรตรถเมล์เหล่านี้นะครับเพิ่มขึ้นได้แล้วเราก็เล็งเห็นศักยภาพเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสัก10 สายที่จะทำได้เพิ่มขึ้นเวลามีขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับการใช้รถส่วนตัวก็อาจจะน้อยลงได้นะครับแต่จริงๆมันยังมีปัญหาอีกหลายมิติที่กทมทำได้คือการเดินทางโดยไม่ใช้รถส่วนตัวเนี่ยทำยังไงให้คนออกมาเดินทางโดยไม่ใช้รถส่วนตัวปัญหาคนกรุงเทพจะเข้าใจครับแดดร้อนเดินขึ้นรถเมล์ต่อรถเมล์เดินไกลแดดร้อนนะครับพวกจุดเชื่อมต่อการขนส่งสาธารณะเหล่านี้ทางเดินคุณจะต้องทำให้ทางเดินเนี่ยมันเดินสะดวกคำนึงถึง universal design ว่าแม้กระทั่งคนที่ใช้รถเข็นเนี่ยก็ต้องเดินทางได้แล้วมีหลังคาบังแดดคุ้มฝนนะครับทำให้การเดินเหล่านี้ถ้าเป็นสกายวอล์กได้เนี่ยก็จะยิ่งดีเพราะคนชอบเดินบนสกายวอล์กเพราะมันเย็นมันไม่โดนแดดนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้คนมาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นและเรื่องของถนนหนทางก็เช่นกันอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้รถติดถนนไม่ดีทำให้เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับรถตามมาชนซ้ำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้ามันได้รับการดูแลที่ถูกต้องเนี่ยถนนในกทมเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นกทมที่ดูแลได้นะครับทำยังไงให้มันเรียบนะครับเราเอาเทคโนโลยีเราเอากล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในรถขยะเนี่ยมาวิเคราะห์ได้นะครับมันจะมีภาพที่รถขยะวิ่งตามทุกตอกซอกซอยเนี่ยเอา AI เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยี AI นะครับมาวิเคราะห์ภาพได้ว่าจุดไหนมันเป็นจุดเสี่ยงที่น่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วไปซ่อมจุดนั้นทำให้มันเรียบฝาท่อตรงไหนพังตรงไหนที่มันนูนเกินไปตรงไหนที่มันเป็นหลุมมากเกินไปแล้วการที่เรามีถนนที่ดีเนี่ยครับมันทำให้รถเนี่ยไม่ต้องเบรกไม่ต้องชะลอบ่อยปกติรถมันก็ติดมากอยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีเราแล่นมาด้วยความเร็วคงที่เนี่ยแต่ต้องเหยียบเบรกเพราะว่าถนนมันไม่ดีไอ้เรื่องเหล่านี้ครับมันเป็นตัวที่เพิ่มทำให้รถติดทั้งนั้นเป็นอำนาจที่กทมสามารถทำได้และส่วนที่ทำนอกเหนือขอบเขตอำนาจของกทมคืออะไรอันนี้คือต้องแก้กฎหมายทำให้กทมมีอำนาจจัดการการจราจรของตัวเองครับมากกว่านี้ทั้งเรื่องของการให้บริการขนส่งสาธารณะนะครับตอนนี้การจะมีเส้นทางเดินรถเมล์เส้นหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกนะครับทำไมกทมจัดการเรื่องเหล่านี้ในเมืองตัวเองไม่ได้อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ในระดับนอกขอบเขตของกทมซึ่งก็ต้องไปใช้สภาใหญ่สสขับเคลื่อนนะครับแก้ไขกฎหมายโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมฟังนี้คือเห็นแนวทางว่าประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ก่อนที่ผมจะไปพักโฆษณายังมีคำถามจากทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งน้องโซจูภูมิใจมากนะฮะลงไป Voxpop ไปถามมาคำถามที่2นะครับจับเวลานะฮะตอนนี้ผมจับเวลานะฮะให้เวลา1 นาทีโอ้ทีมงานผมโหดกับผมอีกนะตอนแรกผมจะให้คุณ2 นาทีให้1 นาทีนะครับพร้อมนะฮะฟังคำถามมาแล้วกลับมาฟังคำตอบครับฟังครับปัญหา BTS มันแก้ได้ไหมอ่ะคืออดีตพี่เคยท้องค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบที่นั่งที่มันเป็น priority seat อะค่ะมันไม่เคยว่างเลยเรารู้สึกว่าอยากให้ priority seat อะค่ะสามารถสแปร์หรือว่ามีตลอดให้กับคนที่เขาต้องการใช้จริง
เพราะว่าที่ผ่านมามันคือแบบว่าคนอื่นก็นั่งได้แล้วก็ค่อยลุกใช่ไหมแต่ถึงเวลาจริงค่ะคนที่เขานั่งเขาก็ไม่ลุกหรอกก็ทำให้คนท้องคนชราเด็กผู้พิการผู้ถือของเยอะหรือก็ตามแต่ค่ะสุดท้ายยืนอยู่ดีนอกจาก BTS แล้วเนี่ยคุณพี่เดินทางด้วยอะไรอีกบ้างมอเตอร์ไซค์ค่ะคือมอเตอร์ไซค์คือเป็นหลักเลยงงไหมคะคนท้องต้องเดินทางมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเราอยู่ในซอยก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็ต้องต่อประมาณ3ต่ออย่างต่ำถึงจะใช้ชีวิตถึงบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยที่เรียกว่าก็เป็นโรลเลอร์โคสเตอร์ในชีวิตอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าให้ชีวิตนี้มันไม่ตื่นเต้นเลยก็ขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะแบบหลบด่านฮิวโก้อะใช่ไหมไม่ว่าจะอะไรผ่านไปเมื่อกี้อย่างเงี้ยก็สนุกดีถ้าคุณเป็นผู้ว่ากทมคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคะรอฟังนะคะ โอ้โห energy เยอะมาก นี่ชาวบ้านจริง อันนี้ energy เยอะมาก แถวนี้แหละแถวอโศกของเราจะมีชาวบ้านที่มี energy เยอะมากนะครับ เอาอย่างนี้คุณพร้อมไหม1 นาทีนะ คุณจะแก้ปัญหาเรื่องของ priority seat ใช่ไหมก็คือขึ้นรถ BTS อะไรเงี้ยมันจะมีที่นั่งสำหรับบางทีเราเหลือบไปเห็นว่านี่เขา priority จริงเหรอนี่เป็นปัญหาจริงๆนะฮะ1 ปัญหาคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไร พร้อมแล้ว1 นาทีนะฮะทีมงานพร้อมนะจับเวลาครับ1 นาทีครับครับปัญหาเรื่อง priority seat อันนี้นะครับสิ่งที่กทมทำได้เนี่ยก็คือการปลูกฝังจิตสำนึกนะครับประชาสัมพันธ์ทำป้ายทำโฆษณาอะไรต่างๆที่เตือนเรื่องเหล่านี้นะครับรวมถึงBTS เนี่ยก็เป็นรถที่โอเปเรตโดยบริษัทเอกชนเนี่ยแต่เราก็เป็นเจ้าภาพไปคุยกับ BTS ได้แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือปัญหาของว่าต้องนั่งหลายต่อต้องผจญภัยด้วยวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับอันนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันขาดฟีดเดอร์นะครับเรามีรถไฟก็จริงแต่ไอการที่จะพาตัวเองเนี่ยไปถึงสถานีรถไฟจากบ้านนะครับหรือว่าจากสถานีรถไฟไปถึงที่ทำงานเนี่ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาที่เมื่อกี้เล่าว่าต้องเดินทาง4ต่อครับก็ประสบการณ์เดียวกันนี้เลยมันต้องมีการเพิ่มฟีดเดอร์ด้วยการศึกษาเนี่ยว่าเราจะมีฟีดเดอร์เพิ่มจากเส้นไหนยังไงไปฟีดเข้าบริการขนส่งสายหลักอย่างรถไฟนะครับคุณใช้ไม่ถึง1 นาทีนะประมาณนี้ใช่ไหมโอเคครับได้ครับคุณใช้สิทธิ์นั้นได้ดีนะฮะคุณผู้ชมครับฟังไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าประสบการณ์การใช้ชีวิตของดร.โจที่อยู่ญี่ปุ่นนะคงจะได้เห็นการสาธารณะของเขานะครับการขนส่งสาธารณะของเขาค่อนข้างที่จะดีในระดับต้นๆของโลกเลยนะครับคราวนี้การใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นของดร.โจเนี่ยที่ผ่านมานะครับคิดว่าถ้าให้หยิบ1 ข้อดีของญี่ปุ่นเอามาใช้ในประเทศไทยคุณจะเอาอะไรมาใช้ในประเทศไทยและถ้าคุณได้เป็นผู้ว่ากทมถ้าได้เป็นนะครับทราฟฟี่ฟองดูรู้ใช่ไหมคุณยังจะใช้ต่อหรือไม่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับ สนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับดร.โจชัยวัฒน์นะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครนะฮะผู้ว่ากรุงเทพมหานครจากพรรคประชาชนนะครับญี่ปุ่นเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นครับกี่ปีฮะ11 ปีกว่าๆครับพูดภาษาญี่ปุ่นได้พูดได้ครับเขียนได้อ่านได้เขียนได้ครับมีอะไรของญี่ปุ่นบ้างครับที่คุณคิดว่าถ้าจะนำกลับมาใช้ในกรุงเทพมหานครถ้าได้เป็นผู้ว่าคุณอยากจะนำเทคโนโลยีอะไรหรืออะไรของญี่ปุ่นที่คุณไปใช้ชีวิตมา11 กว่าปีเนี่ยครับเอามาใช้ก็อยากจะเอานะครับแนวคิดในการพัฒนาย่านของแต่ละที่ครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยส่วนมากก็คือจะเป็นตัวเอกชนเนี่ยนะครับที่เขามารวมตัวกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีทีมเวิร์กมีความสามัคคีนะครับในการที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยก็มาคุยกันร่วมมือกันแล้วก็ทำให้มันสำเร็จออกมาอันนี้มันตรงกับเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือการพัฒนาย่านท่องเที่ยวใหม่ๆให้เกิดขึ้นในกรุงเทพอันนี้กทมควรจะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก Facilitator เป็นเวทีและดึงคนที่อยู่ในแต่ละย่านที่มีศักยภาพเนี่ยนะครับเช่นย่านอุดมสุขใกล้ๆบางนาเนี่ยมีอาหารอร่อยใช่ไหมครับแล้วก็กทมก็ทำหน้าที่เป็นเวทีพูดคุยจัดดึงเอกชนเนี่ยนะครับที่มีศักยภาพมาพูดคุยกันคนที่สนใจอยากจะพัฒนาย่านนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยต้องการออกแบบยังไง
ต้องการสตอรี่สร้างสตอรี่ของย่านอุดมสุขยังไงนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทางที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในทุกๆเมืองเนี่ยเขาจะมีย่านที่เรียกว่าโชเทงไกก็คือเป็นย่านการค้าย่านค้าขายของแต่ละเมืองนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็จะมารวมตัวกันออกแบบ แล้วก็เหมือนจัดทำโซนนิ่งกันเองครับโซนนี้เป็นย่านที่เป็นย่านร้านกินดื่มนะครับโซนนี้เป็นย่านขายแฟชั่นโซนนี้เป็นย่านขายของที่ระลึกแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับก็คือคล้ายๆกับทำให้เกิดทรงวาดโมเดลอย่างเงี้ยหลายๆแห่งในกรุงเทพเพื่อสร้างการค้าขายสร้างการท่องเที่ยวกระตุ้นให้เมืองนี้ครับคึกคักนะครับทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะครับทำให้การค้าขายอะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้นรายได้ของคนก็จะมากขึ้นโอเคปัญหาต่อมาคอร์รัปชันครับแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างไรในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเราเพิ่งเปิดตัวการเอาระบบและเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับก็สิ่งที่เรียกว่ากทมกรุงเทพโปร่งใส AI จับโกงนะครับเพิ่งเปิดตัวไปแล้วเราก็บอกว่าคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้ามีระบบที่ดีเข้ามาจัดการแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมสามารถที่จะหาเงินคืนเงินให้กับคนกรุงเทพเนี่ยได้ 20,000 ล้านบาท 10,000 ล้านบาทแรกเนี่ยมาจากอะไรมาจากการทำงบประมาณเนี่ยนะครับใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ทุกเม็ดเนี่ยนะครับอย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้ให้มันล่วไหลไปเข้ากระเป๋าใครบางคนจากการโกงกินนะครับอีก 10,000 ล้านบาทมาจากอะไรอีก 10,000 ล้านบาทมาจากการรับสวยพวกใบอนุญาตก่อสร้างก็ดีใบเล็กใบใหญ่ใบอนุญาตการขอจัดงานการขอทำร้านอาหารนะครับ2 ส่วนนี้เนี่ยส่วนละ10,000 ล้านถ้าพูดถึงว่าจะจัดการยังไงเอาส่วนที่บอกว่าเรื่องงบประมาณก่อนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดมันคือเจตจำนงของฝ่ายบริหารเลยว่าฝ่ายบริหารเนี่ยต้องการทำหรือเปล่าถ้าต้องการทำนะครับฝ่ายบริหารสิ่งที่ทำได้ทันทีคือข้อมูลคำของงบประมาณก่อนจะเอาไปเข้าสภากทมนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยต้องทำให้คอมพิวเตอร์มันวิเคราะห์ได้เพราะถ้าคอมพิวเตอร์มันวิเคราะห์ได้เนี่ยระบบ AI มันจะเข้ามาช่วยได้นะครับพวกการล็อกสเปคนะครับการปั่นราคากลางจนราคากลางมันสูงเกินความเป็นจริงเพื่อใส่เงินทอนเข้าไปเนี่ยมันจะทำไม่ได้เพราะระบบมันจะตรวจเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยฝ่ายบริหารต้องเริ่มจากฝ่ายบริหารนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เจอคืออะไรเขาส่งข้อมูลเป็นกระดาษส่งข้อมูลมาเป็นไฟล์ภาพแล้วมาให้สก.นั่งอ่านและให้เวลาแค่ไม่กี่วันนะครับพิจารณาเรื่องเหล่านี้แต่ว่ามันมีโครงการหรือเป็นพันโครงการพิจารณางบประมาณหลายหมื่นล้านสก.เนี่ยด้วยสายตาคนเนี่ยมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วแต่สิ่งเหล่านี้นะครับระบบคอมพิวเตอร์ระบบ AI เราได้สาธิตแล้วนะครับพัฒนาขึ้นมาแล้วสามารถเอาไปใช้จริงได้เลยตรวจสอบ TOR เอา AI ไปอ่าน TOR ได้เลยมีการกีดกันคู่แข่งไหมมีการทำวิธีการส่งมอบให้เฉพาะเจาะจงเกินไปหรือเปล่านะครับการเข้าประมูลมีการหัวกันไหมหัวกันก็คือมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันของบริษัทที่เข้าประมูลไหมอันนี้ครับระบบและวิธีการนะครับที่เข้ามาทำมันสามารถป้องกันได้ครับส่วนใบอนุญาตก็มีอีกเช่นกันก็คือการทำใบอนุญาตพวกนี้ให้เป็นระบบออนไลน์เป็น e-service ให้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเห็นเงื่อนไขการอนุญาตต่างๆถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขไม่เป็นไปเพราะอะไรนะครับสถานะแล้วก็กำหนดเดดไลน์ต่างๆเนี่ยทุกขั้นตอนให้มันชัดเจนมันก็จะสามารถที่จะลดเรื่องสวยลดเรื่องกำจัดเรื่องการคอร์รัปชันทุจริตพวกนี้ออกไปได้ผมฟังมาตั้งแต่ต้นรายการนะถามว่าเกี่ยวกับปัญหานี้คุณจะแก้ไงเกี่ยวกับปัญหานั้นคุณจะแก้ไงใช่ไหมครับแค่ไม่กี่ปัญหาเนาะแต่ดูเหมือนรายละเอียดมันเยอะนะครับถ้าคุณได้เป็นผู้ว่าภายในระยะเวลา4 ปีคุณจะทำพวกนี้ได้หมดเลยป่ะฮะทำได้ครับเราก็ต้องมี KPI ว่าใน4 ปีนี้เราจะกำหนดอะไรได้บ้างอย่างตัวกรุงเทพโปร่งใส AI จับโกงเนี่ยเราสามารถทำได้ทันทีเพราะว่าเรามีระบบจริงที่พัฒนาขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับเพิ่งแถลงข่าวแล้วก็เดโมให้ดูไปว่าอันนี้ระบบจริงพร้อมใช้ถ้าได้เข้าไปเป็นเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมใช้งานทันทีประหยัดเงินงบประมาณให้คนกรุงเทพได้ไม่ต่ำกว่า10,000 ล้านบาทนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเราก็กำหนดอะไรต่างๆไว้เป็นตัวเลขนะครับวัดได้ชัดเจนเช่นอย่างเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยในสโลแกนค้าขายง่ายเนี่ยนะครับ
การสร้างอาชีพใหม่ๆ โดยใช้โรงเรียนฝึกอาชีพของ ครับ กทมเนี่ยที่มีอยู่ 10 แห่งทั่วกรุงเทพเนี่ยนะครับ ฮะ เราตั้งใจว่าในระยะเวลา 4 ปีนี้ ครับ ควรจะต้องรีสกิลคนสร้างอาชีพที่รายได้สูงกว่าเดิมเนี่ยอย่างต่ำเนี่ย200,000 อาชีพ 200,000 คนนะครับอันเนี้ยก็เป็นตัวทุกอย่างเรามีเป็นตัวเลขที่เข้ามาวัดได้ อย่างการดูแลผู้สูงอายุ ฮะ เราจะสร้างนักบริบาลก็คือคนที่มาดูแลผู้สูงอายุนะครับ ฮะ เป็นโฮมเฮลเปอร์เนี่ยตามบ้านเนี่ยนะครับแคร์กิฟเวอร์ตามบ้านเนี่ยที่มาเช้าเย็นกลับเนี่ย ฮะ เพิ่มขึ้น 5,000 รายที่มาเป็น อ่ะ คนทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุแบบ full time เนี่ย 5,000 ราย นะครับต้อง อะไร ระจุ ต่าง ค ๆ รับ เนี่ย ผมขออนุญาตนิดเดียวฮะคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้สแกน QR Code นะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียง เพราะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในออนไลน์นะครับ แต่ผมมีเกมให้เล่น ผมถามตรงนี้ทิ้งท้ายก่อน ถ้าคุณจะเป็นผู้ว่า ครับ กทม คุณต้องรู้พื้นที่ของกทมค่อนข้างดี ถึงดีมากนะครับ นั่นหมายความว่าคำถามต่อไปนี้วัดกึ๋นกันเลยนะฮะถกวัดกึ๋นนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณจะไปสนามหลวง คุณจะต้องลง MRT สถานีอะไรที่ใกล้ที่สุดฮะมีตัวเลือกให้ด้วยนะครับ วัดมังกร3 ยอด สนามชัย อิสรภาพไปติดตามกันในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีจบลงแล้วนะครับรวมถึง Traffic ฟองดู คุณจะยังใช้ต่อหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นผู้ว่ากทม ทั้งหมดนี้เจอกันในออนไลน์นะครับขอบคุณดร.โจก่อนนะครับในทีวีครับ เจอกัน ในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับมาครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคประชาชนนะครับดร.ชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรหรือว่าดร.โจนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ดร.โจยิ้มไปแล้วทั้งหมด3 ครั้ง ตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้ น่าจะมากกว่านั้น นี่ครั้งที่4แล้วนะ5 ครั้งแล้วนะทีแรกผมจับข้อมูลอยู่นะครับอย่างน้อยผมผ่านแล้ว KPI เพราะ KPI ของผมต้องทำให้ดร.โจยิ้มให้ได้นะฮะคุณผู้ชมก็ทักทายกันเข้ามาส่งข้อความกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับผู้ชมครับก็หลังจากวันนี้ก็จะพยายามที่จะถ้าโอกาสจังหวะได้ก็เรียนเชิญนะฮะว่าที่ผู้สมัครท่านอื่นๆด้วยนะครับเปิดพื้นที่ให้มาแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็มารู้จักตัวตนของผู้สมัครที่ชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับประมาณสักเดือนกว่าๆจากนี้เป็นต้นไปนะครับกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยแน่นอนครับมันมีหลากหลายปัญหาที่มันหมักหมมอยู่นะครับแล้วไม่ว่าผู้ว่ากี่ยุคกี่สมัยที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับก็จะออกมาบอกว่าจะแก้ปัญหานู่นปัญหานี่ปัญหานั้น อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับก็ไปประเมินดูว่าท่านไหนพูดแล้วทำได้จริงนะครับแต่ครั้งนี้การเลือกตั้งที่จะถึงครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นศึกชิงกันระหว่างอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับอดีตผู้ว่ากทมคนก่อนนี้ฮะกับพรรคประชาชนก็คือดร.โจแน่นอนแหละก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายซึ่งก็เป็นสิทธิของประชาชนที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการจาหรือออกหน้ากล้องของดร.โจอันนี้คือคงปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าดร.โจจะทำงานไม่ได้นะครับจริงๆก็เป็นนักวิจัยนะ เป็นคนทำงานอยู่แล้วครับอาจจะไม่ใช่นักพูดแต่เป็นคนทำงานทำงานจริง และที่สำคัญดร.โจตั้งแต่ในช่วงของทีวีเนี่ยก็บอกว่ามาพร้อมกับทีมงานที่แข็งแกร่งครับตรงนี้จะเป็นข้อได้เปรียบในการสู้กับก็เรามีทีมงานที่ทำงานร่วมกันได้ทุกระดับนะครับก็ตั้งแต่สสในสภาแล้วก็สกที่เราส่งครบครับแล้วก็ผู้ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิสัยทัศน์ของผู้ว่าวาระเมืองกรุงเทพของผู้ว่าเนี่ยว่าเราอยากจะให้กรุงเทพอีก4 ปีข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ยสกของพวกเราเนี่ยถ้าได้รับเลือกเข้าไปเนี่ยก็มาเป็นผู้สนับสนุนวิสัยทัศน์ของผู้ว่าแน่นอนอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมการเลือกตั้งครั้งก่อนก็คือปี 65 ใช่ไหมครับตอนนั้นพรรคก้าวไกลกระแสแรงมากเลยนะครับก็คือคุณวิโรจน์ก็เป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่คะแนนออกมาคุณวิโรจน์เนี่ยมาเป็นอันดับ3ตอนแรกเข้าใจว่าคุณวิโรจน์น่าจะมาแรงมากกลับกลายเป็นว่าคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรจากพรรคก้าวไกลณตอนนั้น
มาเป็นที่ 3 ด้วย 253,851 คะแนน อาจารย์ชัดชาติในนามอิสระเนี่ยมาเป็นอันดับ 1 นะครับ ที่ 1,380,000 กว่าคะแนน อันดับ 2 ดร. เอ สุชัชวีนะครับ ก็มาในคะแนน 254,000 กว่าก็คือจริง ๆ ชนะพรรคก้าวไกลนิดเดียวเองนะฮะชนะคุณวิโรจน์นี่หลักไม่ถึงพันนะฮะก็ถือว่าอาจารย์สุชัชวีมาเป็นอันดับ 2 นะครับ คราวนี้มาศึกครั้งนี้อาจารย์ชัดชาติยืนพื้นกับพรรคประชาชนคือดร. โจมีการคาดหวังไหมครับว่าตัวเองอย่างน้อยจะทำผลงานได้ขนาดไหนพ่อแม่พี่น้องจะเทคะแนนให้เราขนาดไหน คิดว่าพยายามที่จะเสนอเรื่องอย่างนี้ครับว่าการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยของกรุงเทพมหานครเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยเรามักจะคุยกันว่าใครจะมาเป็นผู้ว่าใครจะลงสมัครผู้ว่าแล้วมันจบอยู่แค่นั้นซึ่งผมไม่อยากให้มันสิ้นสุดหรือจบอยู่แค่นั้น อยากจะชวนมาคุยต่อยอดไปมากกว่านั้นว่าอยากเห็นอนาคตของกรุงเทพเป็นยังไงมากกว่านะครับแล้วมันได้เห็นอนาคตของกรุงเทพตามแบบนั้นหรือเปล่านะครับอยากจะชวนคนกรุงเทพเนี่ยมามองภาพกรุงเทพอีก4 ปีข้างหน้ามาฝันร่วมกันของผมเนี่ยก็คือเสนอว่าชีวิตคนกรุงเทพเนี่ยมันยากนะครับแล้วเราก็ชินเราก็ต่อสู้กับชีวิตยากๆอย่างเงี้ยมาจนชินชากับมันไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้นะครับเรานำเสนอเรื่องของกรุงเทพต้องง่ายขึ้นเราจะทำให้เมืองนี้ครับมันเป็นคำตอบมันเป็นทางออกของประชาชนคนกรุงเทพนะครับไม่ใช่เมืองนี้จะมาเพิ่มภาระมาเพิ่มอุปสรรคให้กับคนกรุงเทพนะค ค รั รั บบ หนึ่งดร. โจจอร์ดกลับบ้านไปก่อนมาเล่นอะไรแถวนี้ไอ้จอร์ดเฮ้ยไปแมลงวันที่เลี้ยงไว้ให้มันบินไปเลยเฮ้ยเอาจอร์ดไปเก็บหน่อยนี่จอร์ดไปเก็บหน่อยอยู่หน้าเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยจอร์ดไปเก็บหน่อยจอร์ดกลับบ้านเล่นตรงนี้โอเคเชิญทำให้กรุงเทพง่ายขึ้นครับก็คือเราอยากให้มองเกินกว่าว่าใครจะเป็นผู้ว่านะครับเราอยากเห็นว่าเมืองมันเป็นไงแล้วชวนคนกรุงเทพเนี่ยมาสร้างฝันร่วมกันดีกว่าว่าเราอยากให้กรุงเทพเนี่ยมันเป็นเมืองที่ตอบโจทย์คนทั้งเวลาการดูแลนะครับการให้โอกาส2 ด้านเนี่ยครับที่เราจะทำให้เมืองนี้เนี่ยมันเข้ามาอยู่กับคนมากขึ้นนะครับทั้งหมดก็ทำให้ชีวิตมันง่ายแล้วก็แต่มันไม่ง่ายนะทำให้ชีวิตมันง่ายแต่มันไม่ง่ายนะฮะเรื่องยากๆเนี่ยครับปล่อยให้เป็นหน้าที่เราเพราะว่าเราถนัดในเรื่องของการทำงานยากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาเสนอตัวมาคนเดียวเรามาพร้อมกับทีมงานนะครับทีมบริหารพร้อมกับทีมที่ปรึกษาโอเคบวกกับสก.อีกถามเหมือนผมสมัครงานเลยนะเวลาผมสมัครคนที่มาสมัครงานผมถามว่าสิ่งที่คุณภูมิใจมากที่สุดนะในสายอาชีพไม่ว่าอะไรที่คุณทำมาในอดีตนะครับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วภูมิใจมากที่สุดคืออะไรฮะงานอะไรฮะก็ที่คุณคิดว่าคุณคิดว่านี่แหละผลงานชิ้นโบแดงของผมภูมิใจเรื่องนี้มากมีอะไรครับก็ไม่ว่าที่จะอยู่ในบทบาทไหนนะครับอย่างงานในสภาอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ช่วยเหลือคนนะครับแก้ปัญหาช่วยให้คนเนี่ยชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นถ้าผมจะตอบก็คือการทำอะไรให้คนอื่นนะครับเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจการทำงานในบทบาทก่อนหน้านี้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยผมก็ทำให้การบริการทางการเงินของประเทศเนี่ยนะครับมันดีขึ้นปลอดภัยขึ้นทันสมัยขึ้นรวดเร็วขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการทำให้ประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นระบบ payment ของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นระบบที่ทั่วโลกเนี่ยครับเขาสนใจอยากจะมาเรียนรู้อันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่ผมได้ทำมาตลอดนะครับก็สั้นๆอธิบายนิดนึงไหมครับว่าทำอะไรเพราะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าตอนที่อยู่ธนาคารแห่งประเทศไทยนี่คือทำอะไรเอาคร่าวๆเลยให้เราจะได้เก็ตภาพว่าอ๋อที่คุณทำให้เราชีวิตง่ายขึ้นเพราะอะไรทำอะไรครับครับก็อย่างเรื่องโมบายเพย์เมนต์นะครับตอนที่โมบายเพย์เมนต์เนี่ยกำลังเพิ่งเกิดในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้เป็นผู้ร่วมทำนโยบายออกนโยบายต่างๆนะครับแล้วก็ร่วมผลักดันพร้อมเพย์นะครับที่เกิดขึ้นมาด้วยแล้วก็การทำ CBDC Central Bank Digital Currency นะครับอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ผมเป็นคนลีดนะครับเราได้ทำการทดลองร่วมกับฮ่องกงจีนแล้วก็ UAE อันนี้ก็เป็นประเทศแรกในโลกที่ใช้ CBDC จริงก็คือเงิน
เงินดิจิทัลที่ธนาคารกลางออกจริงๆเนี่ยมาทดลองทำธุรกรรมจริงแบบข้ามประเทศ โอเค นั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่สามารถที่จะช่วยชีวิตคนง่ายขึ้นถูกต้องไหมฮะผ่านการทำเรื่องใหม่ๆที่ทำระบบอะครับ โอเค ทำระบบเข้ามาเพื่อช่วยให้ชีวิตคนง่ายขึ้น มันก็เหมือนกับปัญหาในกทมครับสิ่งที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือเราก็เอาระบบต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหากทมที่มันเรื้อรังคาราคาซังปัจจุบันมันก็ยังไม่ได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยด้วยความเป็นนักสร้างระบบมองอะไรเป็นระบบของผมเนี่ยผมคิดว่าผมเอาส่วนนั้นเข้ามาจับเข้ามาแก้ปัญหาผมเอาทีมบริหารของผมเข้ามาช่วยเอาความเชี่ยวชาญของแต่ละคนเนี่ยมาจับกับเรื่องของระบบเรื่องของเทคโนโลยีแล้วร่วมกันสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับคนกรุงเทพได้เคยวิเคราะห์ไหมครับว่าปัญหาที่มันไม่สามารถแก้ไม่ได้สักทีที่มันหมักหมมอยู่ต้องนานถูกต้องไหมครับชีวิตทำไมคนกรุงเทพมันยากเหลือเกินเคยวิเคราะห์ไหมครับว่ามันเพราะอะไรที่ผ่านมาไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าแก้ไขไม่ถูกจุดหรือยังไงเคยวิเคราะห์บ้างไหมครับว่าเพราะอะไรครับเคยวิเคราะห์ครับก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็คือมาจากเจตจำนงทางการเมืองด้วยนะครับว่าเราตั้งใจจะผลักดันมันขนาดไหนเพราะหลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีอำนาจที่ก็จำกัดการทำอะไรภายในอำนาจขอบเขตกทมเนี่ยก็อาจจะทำได้แค่ระดับเดียวแต่เราต้องไม่หยุดแค่นั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยกทมต้องเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพในการที่จะไปลุยไปคุยไปหารือกับปาร์ตี้อื่นๆก็คือระดับรัฐบาลกลางระดับกระทรวงระดับจังหวัดข้างเคียงนะครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้ร่วมกันได้อย่างไรถ้ามันอยู่นอกขอบเขตอำนาจของกทมเพราะประชาชนเขาไปคุยเองไม่ได้แต่กทมเนี่ยไปคุยได้โอเค Traffic Fondue เคยใช้ไหมครับเคยใช้ครับส่งเรื่องร้องเรียนแล้วถ้าสมมติ เกิดคุณได้เป็นผู้ว่านะครับซึ่งไม่รู้ได้ไม่ได้แต่ถ้าสมมติเกิดได้แล้วกันคุณยังจะให้ Traffic Fondue ไปต่อไหมครับหรือว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับ Traffic Fondue ก็คิดว่า Traffic Fondue นี่เป็นช่องทางร้องเรียนที่ดีนะครับอย่างน้อยๆมีช่องทางให้คนเนี่ยร้องเรียนคิดว่าจะใช้ต่อแล้วก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าปรับให้ดียังไงครับปัจจุบันนี้นะครับตัวผมเองในฐานะผู้ใช้ Traffic Fondue เนี่ยร้องเรียนเรื่องต่างๆปัญหาที่เจอในเมืองเนี่ยนะครับหลายครั้งเรียกว่าเกินครึ่งเนี่ยปัญหาที่ส่งไปครับมันถูกปิด close เป็นแบบปิดเคสนี้บอกว่าแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วทั้งที่มันไม่ได้แก้จริงๆนะครับมีการถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ส่งออกมาพร้อมกับอธิบายบอกว่าแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ยังคาใจมันไม่สามารถมีเรียกว่าอะไรการโต้แย้งว่าอันนี้ยังไม่ได้แก้จริงไม่ได้นะครับสิ่งที่ต้องทำคือก็เปิดเคสซ้ำเคสเดิมส่งกลับไปนะครับส่งรูปถ่ายรูปเดิมข้อความร้องเรียนแบบเดิมๆไปเพราะมันไม่ได้รับการแก้ไขทำอย่างนี้อยู่หลายรอบก็เจอปัญหาแบบนี้นะครับมันควรจะต้องมีการติดตามการแก้ไขปัญหาตรวจสอบด้วยว่าปัญหาที่ร้องเรียนไปแล้วเขาปิดเคสแล้วเนี่ยมันได้รับการแก้ไขจริงไหมนะครับความพึงพอใจเป็นอย่างไรก็ควรจะต้องมีการติดตามผลอย่างนี้จริงๆไม่งั้นมันจะได้รับตัวเลขที่บอกว่าเคสที่ได้รับการแก้ไขแล้วเนี่ยเยอะเกินความเป็นจริงอยู่อย่างนี้นะครับที่ผ่านมาทีมงานของผมไปหาข้อมูลมานะครับผ่านมา4ปีประชาชนร้องเรียนผ่าน Traffic Fondue นะครับ 1,303,654 เรื่องแก้แล้วนะที่เขาบอกในระบบที่เขาเช็คมาตรวจสอบมาคือแก้แล้ว 1,65,786 เรื่องใช่ไหมฮะ Traffic Fondue โอเคนี่คือข้อมูลที่มานะมันเป็นช่องทางที่ทำให้ประชาชนร้องเรียนปัญหาที่พบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะถนนชำรุดขยะล้นบ้างแหละท่อระบายน้ำตันบ้างแหละนะครับไฟทางมันดับบ้างแหละนะครับก็เป็นข้อมูลนะที่นำมาเสนอกันจอร์ดเงินซนนะครับจอร์ดเงินซนนะไอ้จอร์ดมันบินไปบินมาเนี่ยมันไม่ยอมกลับรังมันสักทีเนี่ยจอร์ดกลับบ้านไปลูกอย่าเพิ่งมาเล่นแถวนี้นะครับนั่นจับจอร์ดได้แล้วนะฮะโอเคนะทีมผมจับจอร์ดได้แล้วครับเอาละเบาๆกันนิดนึงมาซีเรียสกันหน่อยซีเรียสเกินไปเบาๆกันหน่อยมาที่ผมถามค้างเอาไว้นะครับอันนี้คือถกวัดกึ๋นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามข้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีคำถามจากที่บ้านยังเหลืออีก1 คำถามนะคำถามจากประชาชน1 คำถามถกวัดกึ๋นข้อนึงก่อนนะ
ถดวัดกึ๋นถกวัดกึ๋น1 ข้อก่อน ครับ จะได้รีแลกซ์แต่ไม่รู้จะทำให้คุณเครียดมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ว่ากทมคุณจะต้องรู้เรื่องนี้หรือเปล่าคำถามขึ้นมาก่อนครับมาคำถามมา ถ้าคุณจะไปสนามหลวงคุณต้องลง MRT สถานีอะไรที่ใกล้ที่สุดนะฮะผมอย่าว่าแต่ผู้ว่ากทมนะฮะบางทีคนที่ทำงานนะฮะวัดมังกรกอไก่3 ยอดขอไข่คอควายสนามชัยงองูอิสรภาพ นี่คุณจะให้เล่นเลยเหรอจับเวลาเลยใช่ไหมโอเคผมนึกว่าให้คุณอ่านให้ผมอ่านดูเล่นเลยใช่ไหม อันนี้ไม่มีให้ใช้ตัวช่วยใช่ไหม ไม่มีให้จับเวลา1 นาทีจับเวลาไหมพร้อมไหมคุณพร้อมแล้วจับเวลา1 นาที ครับสนามชัยครับ ยังไม่ทันจับเวลาเลยเขาตอบแล้วสนามชัย สุดท้ายครับ พี่ต่อยไตรภพก็มานะฮะ Final คุณผู้ชม answer อย่างนี้นะครับ สถานีนี้สถานี MRT นี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าแห่งเดียวที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางพื้นที่อนุรักษ์เกาะรัตนโกสินทร์ผมยังไม่บอกนะว่าคำตอบคืออะไร แต่เป็นสถานีไฟฟ้าแห่งเดียวที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางพื้นที่อนุรักษ์เกาะรัตนโกสินทร์ชั้นในทำให้จะไม่พบเห็นอาคารสูง หรือสิ่งก่อสร้างใหม่ๆ ขนาดใหญ่ในพื้นที่นี้นะครับอีกทั้งยังเป็นย่านเมืองเก่าของกรุงเทพใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วแล้วก็สนามหลวงนั่นเองนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือคอควายสนามชัยนะครับโอ้โหรอยยิ้มที่ 6 มาแล้ว6 ครั้งแล้วนะคุณจดเขาด้วยเขายิ้ม6 ครั้งแล้ววันนี้ผมขอทำให้เขายิ้มได้10 8แล้วเหรอ8แล้วโอเคงั้นขอทำให้สัก15รอยยิ้ม15 ครั้งเอาละนี่คือคำถามถกวัดกึ๋นจากผมนะครับแต่คำถามจากทางบ้านเขาถามว่าอะไรน้องจูมีอีก 1 คำถามจากที่บ้านนะฮะถามมาว่าถ้าคุณได้เป็นผู้ว่ากทมคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคำถามว่าอะไรน้องโซจูจัดมาครับ ค่าธรรมเนียมเรื่องขยะนะคะการจัดเก็บเนี่ยเขาก็จัดเก็บราคาสูงพอสมควรแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ดูก็แคมเปญเรื่องการแยกขยะถ้าใครแยกก็คือลดค่าธรรมเนียมในการจัดเก็บถูกไหมคะแล้วก็ถ้าใครไม่แยกเทรวมก็คือเก็บอีกเรทนึงแต่เราก็แยกให้แต่ก็คือยังเก็บเรทเดิมสิ่งหลักปฏิบัติเนี่ยคืออย่างที่บ้านเนี่ยก็จะแยกขยะให้เขาแต่คือเขาก็จะมีพนักงานแยกอีกทีนึงแหละตอนที่เขาเก็บของเราขึ้นรถเนาะเพราะนั้นก็คือตรงส่วนนี้เนี่ยอยากให้เห็นว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นรูปธรรมตรงไหนนะคะถ้าคุณเป็นผู้ว่ากทมจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคะเรื่องของการ พร้อมไหมฮะ ครับ 1 นาทีนะครับกระชับตอบเชิญครับ ครับคำถามนี้ก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องแยกขยะเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงนะครับจากการที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วเขาก็แยกละเอียดมากนะครับที่บ้านผมเองเนี่ยปัจจุบันนี้ตัวผมเองเนี่ยที่บ้านก็มีกล่องแยกขยะแยกอยู่ที่บ้านจริงๆนะครับกล่องอลูมิเนียมกล่องกระดาษกล่องสำหรับพลาสติกใสพลาสติกแบบไม่ใสอะไรต่างๆนี่ก็แยกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กทมควรจะทำครับคือที่ทำอยู่ตอนนี้มันยังไม่จริงจังพอนะครับมีแค่นโยบายบอกว่าถ้าแยกขยะมาจากเก็บ60 บาทเหลือ20 บาทก็ต้องไปบอกเขาด้วยนะว่าเราจะแยกแต่ไอ้การเก็บครับเก็บมาไอ้การเก็บมันไม่ได้เก็บแบบแยกเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการจัดเก็บขยะเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนระบบของการจัดเก็บขยะที่แยกแล้วด้วยนะครับว่าแยกขยะที่แยกแล้วเนี่ยจะให้แยกอะไรยังไงบ้างปัจจุบันนี้เราก็เรียกว่าการประชาสัมพันธ์หรือว่าการสร้างความตื่นรู้ของประชาชนเนี่ยยังไม่ได้มากเท่าที่ควร5 วินาทีสุดท้ายครับครับก็ต้องประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็ลงทุนนะครับไปทำให้ดูในชุมชนต่างๆโอ้จบพอดีนะครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันเลยนะฮะผมอยากจะวัดกึ๋นดร.โจต่อนะฮะคุณผู้ชมครับใช่แล้วครับเราจับเวลาเพื่อกดดันดร.โจฮะถูกต้องฮะคุณคิดถูกแล้วนะครับคุณฟูศรีฮะต่อนะครับคุณพร้อมไหมคำถามที่ 2ถกวัดกึ๋นนะครับคำถามมาครับปัจจุบันกรุงเทพมีการแบ่งเขตการปกครองทั้งหมดกี่เขตครับกอไก่45 เขตขอไข่48 เขตคอควาย50 เขตงองู52 เขตพร้อมแล้ว1 นาทีจับเวลาฮะ
ครับ ก็ครั้งนี้นะครับเราส่งสกเนี่ยทั้งหมดนะครับ50 คน ฮะ 50 เขต ฮะ ดังนั้นนะครับคำตอบของเราก็คือ 50 เขตนะครับแล้วแต่ละเขตของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ครับ เราก็จะมีวาระของแต่ละเขตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีวาระเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย50 วาระนะครับจริงๆมีมากกว่านั้นอยู่แล้วเพราะเขตหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีวาระเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้ประชาชนนะครับในแต่ละเขตเนี่ยลองดูด้วยนะครับว่าสกผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสกของท่านเนี่ยนะครับในแต่ละเขตเนี่ยมีวาระของเขตคืออะไร แล้วมีอะไรที่ท่านอยากได้นะครับแต่สกยังไม่ได้ทำเป็นวาระเขตหรือเปล่านะครับเวลาเจอกับผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสกของพวกเราเนี่ยก็ลองพูดคุยลองเสนอวาระเหล่านั้นนะครับให้กับผู้สมัครสกของเราดูได้นะครับ ครับ แล้วก็สำหรับวาระเมืองกทมเนี่ยนะครับเราก็ทำเป็นกรุงเทพง่ายๆทำชีวิตให้ง่ายขึ้นคืนเวลาให้คนกรุงเทพนะครับ ครับ คำตอบคือ 50 เขตเป็นคำตอบสุดท้ายครับ โอ้โห ยิ้มที่ 9 แล้วนะ 50 เขตของคุณใช่ไหมครับ ผมขอบอกว่าคำตอบกรุงเทพมหานครพื้นที่ปกครอง ถูกแบ่งออกเป็น 24 เขตครับ ในปี 2516 ก่อนจะมีการขยายตัวเมือง และมีการทยอยจัดตั้งเขตใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปัจจุบันมีทั้งหมด 50 เขตครับ ถูกต้องครับ เห็นไหม พวกคุณต้องฟังฟังให้มันครบ อย่าเพิ่งแบบตกใจ 24 เขต ใช่เขาเคยมี 24 เขตในปี 2516นะเฉลยธรรมดาโลกไม่จำไง ต้องเฉลยแบบนี้แหละ ให้คนด่าเอาอะต่อเลยไหมวัดกึนก็ต่อไหมผมมีอีกสัก 3-4 คำถามอ๋อ3 ข้อแล้วฮะอ๋อเหรอข้อไหนข้อไหนต่อข้อ 3 ต่อโอเค ครับ ผมต้องเพิ่มทีมงานกราฟิกหรือเปล่าเนี่ย หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนทีมงานกราฟิก พร้อมนะครับคุณผู้ชมถกวัดกึนแบบเบาๆสบายๆคำถามที่ 3 ขึ้นมาครับท่านสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครคือที่ใดกอไก่สวนลุมพินีขอไข่สวนหลวงร9ขอควายสวนเบญจสิริและงองูสวนสาธารณะบึงหนองบอนคุณมีเวลา1 นาที ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ครับ ให้1 นาทีโอเคเชิญครับ คำถามนี้นะครับก็สวนสาธารณะเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญของเมืองนะครับ เป็นที่ที่ทำให้คนเนี่ยไปออกกำลังกายนะครับ ใช้ชีวิตทำยังไงที่จะทำให้คนกรุงเทพเนี่ยมาออกกำลังกายมาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็กทมเนี่ยก็ควรที่จะดูแลสวนต่างๆ เหล่านี้ผมได้รับเวลาไปลงพื้นที่เนี่ยนะครับก็ได้รับเรียกว่าอะไรฟีดแบ็กนะครับจากคนเนี่ยว่าบางทีเขาอยากจะให้สวนเนี่ยมันเปิดค่ำหน่อยดึกหน่อยเพราะว่าบางสวนเนี่ยปิดแค่6 โมงก็ปิดแล้วนะครับแล้วก็เลิกงานก็6 โมงแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสวนสาธารณะเท่าที่ควรนะครับแล้วก็พื้นที่สีเขียวเนี่ยก็ของกทมเนี่ยก็ยังมีเรียกว่าน้อยกว่าตามมาตรฐานของสากลนะครับสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเนี่ยนะครับคิดว่าเป็นสวนสาธารณะบึงหนองบอนนะครับซึ่งอยู่ติดกับสวนหลวงร9ด้วยแล้วก็สามารถที่จะมีทางเชื่อมกันได้นะครับคำตอบสวนสาธารณะบึงหนองบอนเป็นคำตอบสุดท้ายครับบึงหนองบอนเป็นคำตอบสุดท้ายผมอยากจะเห็นเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่คอมเมนต์เข้ามาอย่างสนุกสนานเนี่ยคุณตอบให้ผมหน่อยไหนลองเชิญกันหน่อยสิมีคนบอกสวนลุมมีคนบอกสวนหลวงร9ใช่ไหมคุณบอยซ่าบอกว่าสวนลุมคุณทีมีทีวีเซบอกสวนหลวงร9คุณภูศรีสวนลุมคุณสโนไวท์สวนหลวงร9ตอบเข้ามาหน่อยฮะคุณคิดว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครถ้าพร้อมแล้วสวนสาธารณะแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ644 ไร่ล่าสุดนะครับกทมได้ดำเนินการปรับปรุงให้สวนแห่งนี้เชื่อมกับสวนหลวงร9ทำให้มีพื้นที่รวมกว่า 1,144 ไร่เพราะฉะนั้นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครคือสวนสาธารณะ
บึงหนองบอนครับโอเคกดดันไหม นิดหน่อยครับ เครียดใช่ไหมฮะ ระหว่างพูดภาษาญี่ปุ่นกับพูดภาษาไทยคุณอันไหนคุณจะรู้สึกว่าพูดได้แล้วผ่อนคลายมากกว่า พูดแบบไม่ได้พูดหน้ากล้องจะผ่อนคลายกว่าครับ ไม่พูดหน้ากล้องมาผ่อนคลายกว่าตอนนี้ไม่มีกล้อง ไม่มีกล้องเลยนะโอเค พวกเราหลับตาแล้วเราไม่ก็ ครับ สื่อสารภาษาญี่ปุ่น ก็คุ ได้เลยไหมมา ทั่วไปสื่อสารได้ครับ ก็มีเพื่อนญี่ปุ่นที่ยังติดต่อกันอยู่ そうですねอาจารย์そうですねそうですか元気ですか元気です元気ですโอเคโอเคこんにちはไอ้อะไรนะ私はไอ้อะไรสักอย่างไม่รู้พอโอเคมีอีกไหมฮะคำถามมีข้อที่4ได้ข้อที่4แล้วฮะมาคุณผู้ชมอีกนิดนึงจริงๆนะไอ้วัดกึ๋นแบบเนี้ยทำให้ดร.โจสามารถที่จะอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมได้นะมันเป็นอีกมุมหนึ่งนะวิธีการสัมภาษณ์ดีฮะขอบคุณมากทีมงานที่น่ารักมากเลยเอามาต่อครับข้อที่ 4 คุณพร้อมไหมอันนี้วัดกึ๋นเลยนะว่าคุณจะรู้จริง ๆ หรือเปล่า ครับ ข้อที่ 4 พร้อมแล้ว Come on ขึ้นมาครับ ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีพื้นที่สีเขียวเฉลี่ยประมาณกี่ตารางเมตรต่อคนนะฮะกอไก่ 6.16 ตารางเมตรต่อคนขอไข่ 7.61 ตารางเมตรต่อคนคอควาย 8.27 ตารางเมตรต่อคนงองู 9.15 ตารางเมตรต่อคนถ้าพร้อมแล้ว 1 นาทีจับเวลาครับ ครับพื้นที่สีเขียวโดยเฉลี่ยกี่ตารางเมตรต่อคนเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรียกว่าตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของเมืองหนึ่งนะครับว่าเมืองนั้นเนี่ยมันเป็นเมืองที่น่าอยู่ทำให้คนในเมืองนั้นน่ะมีพื้นที่มีอากาศมีต้นไม้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ข้อนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าประชากรในกรุงเทพเนี่ยครับก็คือเรามีประชากรแฝงเยอะนะครับเรามีประชากรที่อยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยน่าจะสักประมาณแถวๆ4 ล้าน 5 ล้านนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นประชากรแฝงเนี่ยบวกกันไปแล้วเนี่ยเกิน10 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคิดจริงๆเนี่ยมันควรจะเอาคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับควรจะเอาตัวเลข10 ล้านเนี่ยมาหารแล้วดัชนีที่เขาบอกว่าควรจะมีเนี่ยตามมาตรฐานสากลเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่แถวประมาณ9 ตารางเมตรต่อคน10 ตารางเมตรต่อคนนะครับแต่สำหรับข้อนี้เนี่ยผมเดาว่าตัวเลขน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 7.61 ตารางเมตรต่อคนโดยเอาตัวเลขของประชากรตามทะเบียนราษฎร์เนี่ยมาหารครับเป็นคำตอบสุดท้ายครับ ขอไข่ 7.61 ตารางเมตรต่อคนถูกต้องไหมครับโอเคนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านคิดอย่างไรกดเข้ามาหน่อยนะครับคิดอย่างไรกดเข้ามาหน่อยนะฮะ6.16 หรือ 7.61 หรือ 8.27 หรือ 9.15 ตารางเมตรต่อคนกดเข้ามาหน่อยฮะอยากรู้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโอ้มีคนตอบมาแล้วนะครับมีทั้งกอไก่ขอไข่แล้วมีคอควายด้วยนะฮะคุณกิติชัยนะ 8.27 นะครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมองค์การอนามัยโลกหรือ WHO กำหนดอัตราพื้นที่สีเขียวต่อประชากรในเมืองใหญ่บอกว่ามนุษย์เมืองควรมีพื้นที่สีเขียวสำหรับหย่อนกายใจอย่างน้อย 9 ตารางเมตรต่อคน อันนี้คือถูกต้องที่ดร.โจพูดมาถูกนะครับคราวนี้วิธีการหาค่าเฉลี่ยตารางเมตรต่อคนของกรุงเทพมหานครมันก็ต้องอยู่ที่อย่างที่ดร.โจบอกว่าจริงๆมันคือจำนวนคนเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับหรือว่าจำนวนแฝงหรือไม่แฝงหรืออะไรอย่างไรและดร.โจตอบว่า 7.61 ตารางเมตรต่อคนคำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับ 8.27 ตารางเมตรต่อคนนะครับซึ่งดร.โจออกตัวมาก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าไม่มั่นใจนะครับขอเดาเป็น 7.61 แต่ใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงนะครับแต่ที่แน่ๆข้อมูลถูกต้องเป๊ะเลยก็คือ 9 ตารางเมตรต่อคนโดยประมาณอันนี้เป็นตัวเลขที่ WHO ตัวเลขนี้มันจะมีหลายรายงานนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาจากรายงานไหนมาผมว่าครับ เราเอามาจากรายงานไหนอ่ะ หลายรายงาน ต้องขอแหล่งอ้างอิงด้วย
จากไหนนะฮะสำนักสิ่งแวดล้อมกทม วันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ 30 เมษายน 69 ที่ผ่านมา ไม่เป็นไรครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าท่านจะทำงานได้หรือไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าเราเล่นกันสนุกนะครับคุณผู้ชมครับ เอาแหละเอาตรงๆเลยดร.โจก็ได้ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะไปคำถามต่อไปในรายการนะครับ Today Live นะเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนะฮะดร.โจได้พูดนะครับบอกเดิมทีเนี่ยทางพรรคตั้งใจจะส่งคุณวิโรจน์ถูกต้องไหมฮะลงมาแก้มืออีกครั้งหนึ่ง ก็ ก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะ อันนั้นคือดั้งเดิมตั้งแต่หลังจากแพ้เลือกตั้งกทมในครั้งปี 65 นะครับ แต่ครั้งนี้เนื่องจากว่ากังวลเรื่องของคดี 44 สสถูกต้องไหมฮะ ก็เลย พาสไป ก็ถ้ามันเป็นเรื่องของความเสี่ยงทางการเมืองนะครับ อันเนี้ยก็เราคิดว่าก็ไม่ควรที่จะเอาความเสี่ยงนี้มาพัวพันกับชาวกทม เพราะว่าถ้าเลือกไปเราไม่ได้ตามที่เลือกเนี่ยก็ความรับผิดชอบก็ต้องเป็นของทางพรรคนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไงคุณวิโรจน์เนี่ยก็ยังอยู่ในทีมร่วมบริหารกันด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นคนที่เรียกว่าเราเห็นหน้าคุณวิโรจน์เนี่ยเรานึกถึงเรื่องอะไรครับคุณวิโรจน์ชนอยู่แล้วนะครับ ชนเรื่องคอร์รัปชันเรื่องทุจริตเรื่องสวยอะไรต่างๆนี่ทำมาตลอดจนเป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์ประจำตัวของคุณวิโรจน์อยู่แล้ว เข้ามาดูแลเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันนะครับ การก้าวเข้ามาสู่แวดวงการเมือง การตัดสินใจเข้ามาเนี่ยคือมันมีส่วนไหม ที่มันมาจากความอายุติธรรมที่คุณคิดว่ามันเกิดขึ้น กับการถูกยุบพับก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่ ใช่ครับคือผมก็เป็นเหมือนกับคนทำงานทั่วไปคนหนึ่งนะครับในกรุงเทพเราทำงานประจำของเราอยู่ตอนนั้นก็อยู่ที่ทปท.ติดตามข่าวการเมืองเนี่ยติดตามมาตลอดอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับอ่านหนังสือพิมพ์มาตั้งแต่เด็กๆก็ วันที่พรรคอนาคตใหม่นะครับถูกยุบช่วงนั้นเราก็คือติดตามข่าวมาโดยตลอดนะครับเราก็ไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันสมเหตุสมผลพอที่จะมายุบพรรคนะครับยุติการดำเนินการทางการเมืองเรียกว่าเป็นการทำตามกติกาตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับในรัฐสภาอันนี้ก็ทำให้คิดว่ามันเป็นเรื่องของความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้เรารู้สึกผิดหวังรู้สึกสิ้นหวังแต่ยังไงก็ตามครับมันหมดหวังไม่ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องอยู่กับ ประเทศไทยต่อไปครอบครัวของเราอยู่กับประเทศไทย เรามีลูกของเราก็ต้องเติบโตอยู่ในประเทศนี้ นะครับก็ด้วยความที่เป็นคนไม่คิดจะหมดหวัง ไม่คิดจะสิ้นหวัง ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดว่ามันอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจนะว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะมาเป็นคนหนึ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเราเอง เพราะว่าถ้าเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เราไม่ได้เนี่ยเราคงต้องเข้าไปเอง อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้ตัดสินใจเข้ามาทำงานทางการเมืองโอเค อีกอันหนึ่งนะฮะระบบที่มันถูกฝังรากลึกมาจนถึงวันนี้ ระบบแบบเก่าๆระบบแบบเดิมๆระบบแบบอุปถัมภ์ระบบแบบคอร์รัปชันระบบแบบเกื้อกูลกันไปนะฮะใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วมันก็เป็นหนึ่งในดัชนีที่คุณบอกจะเอา AI มาปราบโกงถูกต้องไหมครับแต่สุดท้ายก็คือคน คุณจะโน้มน้าวหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของคนที่ยังชินกับแบบเดิมๆเนี่ยให้มาเข้าใจดร.โจในการนำพาเขาให้มาเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรอันนี้คือคำถามที่ผมมียังไม่ต้องตอบตอนนี้แต่ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่เป็นการวัดกึ่นคุณนะฮะคำถามสุดท้ายในการวัดกึ่นนะครับดร.โจตอนนี้ยิ้มไปทั้งหมด14 ครั้งแล้ว ผมกำลังขออีกหนึ่งครับอันนี้15 ครั้งแล้วอันนี้ไม่นับสิจะกินน้ำเขาไม่นับสิ14 ครั้งแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วคำถามต่อมาครับกรุงเทพมหานครถูกสถาปนามาแล้วทั้งสิ้นกี่ปีกอไก่224 ปีขอไข่234 ปีคอควาย244 ปีงองู254 ปี1 นาทีจับเวลาครับครับก็ก
รุงเทพมหานครนะครับสถาปนามาจากหลังจากหมดยุคของกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับแล้วก็มีการย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงเทพตอนผมเด็กๆเนี่ยผมจำได้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรสมโพธิกรุงรัตนโกสินทร์นะครับมัน200 ปีเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงประมาณตัวเลขมันจะแบบประมาณ2525หรืออะไรประมาณนี้นะครับก็จะใกล้ๆกับปีที่ผมเกิด2524เอาตัวช่วยไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เอาตัวช่วยด้วยเว้ยนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงไม่ต้องตัวช่วยครับอันนี้ก็น่าจะประมาณ44บวก200ก็คือ244ครับคอควายครับเป็นคำตอบสุดท้ายชัวร์เปล่าเอาตัวช่วยเปล่าแน่ใจเปล่าเอาตัวช่วยเปล่าเอาเลยเว้ยคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าสมโพธิกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีน่าจะแถว2525แล้วบวกไป44ก็คือ2569ก็คือปีนี้น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับวันที่21เมษายนของทุกปีเป็นวันสถาปนากรุงเทพมหานครนับตั้งแต่รัชกาลที่1พระองค์ท่านได้เสด็จเข้าพระนครปราบดาภิเษกและทรงมีพระราชโองการให้สร้างพระนครแห่งใหม่ขึ้นแทนที่กรุงธนบุรีโดยใช้ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือกรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้งแล้วจัดพิธียกเสาหลักเมืองขึ้นในวันที่21เมษายน2325โดยในปีนี้2569นับเป็นปีที่244ปีครับถูกต้องครับขอบคุณมากๆครับเขายิ้มครบ15ครั้งแล้วนะครับจบรายการได้เลยใช่ไหมจบแบบดื้อๆอย่างนี้เลยใช่ไหมเอาอย่างนี้ผมจะถามคุณมุทีผมถามทิ้งท้ายนะฮะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปฟังคำตอบของดร.โจที่ผมถามว่าคุณจะสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนที่อาจจะคุ้นชินกับระบบอุปถัมภ์คุ้นชินกับเกื้อกูลกันในแบบที่อาจจะไม่โปร่งใสสักเท่าไหร่บางทีก็หลับตาข้างนึงแล้วให้มันผ่านไปหยวนไปมันถึงเกิดปัญหาต่างๆก็เรื่องของคอร์รัปชันถูกต้องไหมครับใช่เอา AI มาจับคือส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายก็คือคนคุณจะไปละลายพฤติกรรมนะฮะพฤติกรรมเหล่านั้นอย่างไรกับคนต่างๆที่อาจจะมีส่วนในการทำให้ประเทศเราพัฒนาช้าคุณจะทำอย่างไรแต่แน่นอนนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์เม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินฮะจาก Greater Pharma คุณผู้ชมครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์นะครับเม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharmaหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไมบาซินนะครับของดีตรงนี้นะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับคุณผู้ชมจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะเขากุยครับของดีขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเว่ยซึงอังเฉียนขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับคุณผู้ชมหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆครับหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ49 บาทเท่านั้นนะฮะจาก HK Pharmaceutical นะครับอันนี้ของดีจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับลองเลือกดูครับอยู่เคียงข้างถกไม่เถียงเช่นเดียวกันขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะต่อกันที่ Buddy Dean นะครับนี่คือการเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟ Buddy Dean Extra Blend กาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นนะฮะที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลอง Buddy Dean Extra Blend หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาท
ได้มากถึง 165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆนะครับบัดดี้ดีนนะฮะ 7-Eleven นะฮะไปลองดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่นี่ฮะผงปรุงรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสเนื้อรสหมูนะต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะครับรวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะคือเราสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับยังมีโครงการดีๆนะครับไทยช่วยไทยเป็นการช่วยผู้ประกอบการ SME นะครับคุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการ SME มีของดีนะฮะสินค้าโดนอย่าลืมฮะเอา QR code ขึ้นมาสมัครได้เลยนะฮะไทยช่วยไทยตอนนี้นะครับขึ้นมาได้เลยฮะนี่ครับคุณผู้ชมห้ามพลาดสำหรับ SME ไทยนะครับที่ตอนนี้นะฮะเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับร่วมกับ Thailand Postmart นะครับให้ผู้ประกอบการ SME นะฮะสามารถที่จะมาร่วมโครงการได้นะใครที่อยากจะขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์นะก็เข้ามาครับยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบของไทยครับพิเศษสุดๆครับเพราะร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทนะครับผู้ประกอบการท่านไหนที่มีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้นะครับจนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่เว็บไซต์ www.thaichuithai.net นะครับรีบสมัครด่วนสิทธิ์มีจำนวนจำกัดสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับเขามีคูปองส่วนลดเนี่ยสูงถึง 25,000 บาทนะครับคูปองนะค่าจัดส่งอีก 5,000 บาทและยังโปรโมทผ่านไลฟ์คอมเมอร์สร่วมกับ KOL ด้วยนะครับที่สำคัญ GP ฮะตลอดโครงการ 0% นะถ้าใครที่ทำอีคอมเมิร์ซอยู่แล้วก็จะรู้นะฮะอีคอมเมิร์ซของต่างชาติตอนนี้นะฮะGP ล่อไป 20 กว่า%แล้วนะครับหักไป 20 กว่า%นี่คือ 0% นะครับสมัครครับเข้ามาได้เลยนะครับคิวอาร์โค้ดหน้าจอตอนนี้นะครับไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยนะครับเพราะฉะนั้น SME ไทยห้ามพลาดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องของพฤติกรรมของคนอย่างไรในการที่เขาชินกับ ระบบอุปถัมภ์ชินกับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันรู้กันหลับตาข้างหนึ่งคุณจะเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรครับครับก็อย่างที่บอกนอกจากเราจะเอาระบบเนี่ยเข้ามาแก้ไขเนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจครับก็คือคนก็ต้องเข้าใจคนด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องสร้างก็คือ2อย่างแรก1คือวัฒนธรรมองค์กรก่อนนะครับว่าจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรคือกทมเนี่ยยังไงให้มีวัฒนธรรมที่ไม่เอื้อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับอย่างหนึ่งคือต้องเข้าใจคนตัวผมเคยทำงานเนี่ยกับองค์กรของรัฐมาก่อนก็เข้าใจว่าเรื่องของผลตอบแทนหรือรายได้ครับมันไม่ได้สูงเท่ากับเอกชนทั้งที่เวลาทำงานหรือความทุ่มเทอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าทำงานกับเอกชนสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจทบทวนเรื่องของผลตอบแทนว่ามันเป็นไปตามความเป็นจริงสภาพแห่งโลกเป็นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่าครองชีพเนี่ยโดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกทมเนี่ยค่าครองชีพมันโตเร็วแต่รายได้ของข้าราชการนะครับก็เรียกว่าโตช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องทำอะไรให้มันสมเหตุสมผลนะครับทำให้คือปัจจุบันนี้นะครับด้วยปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดการเป็นหนี้หนี้นอกระบบหนี้สินต่างๆเนี่ยมากมายมีข้าราชการที่ติดหนี้อยู่เยอะเป็นจำนวนมากนะครับบางครอบครัวเขาก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องหารายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากสถานการณ์มันบีบบังคับเนี่ยมันก็อาจจะผลักดันให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่การทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องการทุจริตคอร์รัปชันอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมีความเข้าอกเข้าใจมนุษย์เข้าอกเข้าใจคนด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยคืออย่างแรกเริ่มต้นได้เลยครับเรื่องของ no gift policy ก็คือไม่ต้องมอบของขวัญไม่ต้องรับของขวัญนะครับเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยส่วนมากเป็นคนขี้เกรงใจเวลามีใครเอาของมาให้เราเนี่ยเราก็ต้องคอยจดจำไว้นะครับแล้วเราก็หาโอกาสที่จะไปตอบแทนเขานะครับ
เรื่องต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันทำให้ก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่อาจจะเอื้อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นหลายๆ องค์กรนะครับก็ออกมาประกาศกันหมดแล้วว่าเป็นองค์กรที่ no gift policy เพราะฉะนั้นเนี่ยกทมก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรครับที่ควรจะทำวัฒนธรรมแบบนี้ได้โอเคครับอ่ะมาคำถามสุดท้ายเลยไหม สุดท้ายแล้วนะถกวัดกึ๋นครับคำถามสุดท้ายมีเอ็กซ์ตร้าเข้ามานะฮะเสริมเข้ามาอันเดียว พร้อมครับมาคำถามที่ถามว่ารถไฟฟ้าสายใดในกรุงเทพที่กทมเป็นเจ้าของโครงการและมีอำนาจสั่งการโดยตรงไม่ใช่ของกระทรวงคมนาคมนะครับกอไก่สายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่ขอไข่สายสีเขียว BTS คอควายสายสีน้ำเงิน MRT งองูสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง1 นาทีพร้อมจับเวลาครับครับอันนี้นะครับก็เป็นสายรถไฟฟ้าสายหนึ่งนะครับที่กทมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคดีมีข้อคอรหามีข้อสงสัยอยู่เรื่องของการไปให้สัมปทานแล้วก็ทำสัญญาจ้างเดินรถเนี่ยนะครับที่มีมูลค่าสูงมากนะครับ 1.9 แสนล้านถ้าจำไม่ผิดครับแล้วก็เป็นสัญญาต่อเนื่องเนี่ย30 ปีนะครับประมาณนะถ้าจำไม่ผิดคิดว่าน่าจะต้องเป็น BTS ครับ BTS ก็คือสายสีเขียวซึ่งศาลปกครองเพิ่งจะสั่งให้กทมเนี่ยเอาเงินนะครับมาจ่ายค่ะเงินที่ติดค้างอยู่นะครับ 60,000 ล้านบาทก็เพิ่งจ่ายไปนะครับอันนี้ก็คิดว่าสีเขียวครับ BTS ครับเป็นคำตอบสุดท้ายครับสายนี้คือสายเดียวที่สัมปทานและส่วนต่อขยายอยู่ภายใต้การดูแลของกทมโดยตรงส่วนสายอื่นๆนะครับเป็นโครงการของรฟม.ก็คือการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยสังกัดกระทรวงคมนาคมและสายที่อยู่ภายใต้การดูแลของกทมคือสายสีเขียวครับ BTS ครับถูกต้องครับขอบคุณมากๆครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างน้อยนะฮะก็ได้รู้จักดร.โจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมได้เห็นรอยยิ้มของดร.โจทั้งหมดกี่ครั้ง16 ครั้ง16 ครั้งนะครับตั้งแต่ต้นรายการถึงตอนนี้ถือว่าผมบรรลุเป้าหมายของผมแล้วให้ดร.โจได้ยิ้มได้แล้วก็คงได้รู้จักดร.โจมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าก็ค่อนข้างหน้าใหม่ถ้ามาจากพรรคประชาชนนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะท่านอื่นๆก็ดุดันเหลือเกินถูกต้องไหมฮะเราก็ทำให้รู้จักตอนนี้ก็คงรู้จักดร.โจมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละก็ขอให้ดร.โจโชคดีในเส้นทางนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครวันที่28พฤษภาคมจนถึงวันที่1มิถุนายนนะครับในการรับสมัครผู้ที่จะสมัครเสนอตัวเองเป็นผู้ว่ากทมนะครับแล้วเราจะเลือกตั้งกันวันที่28มิถุนายนเป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งเลือกสกในวันเดียวกันด้วยนี่ฮะตามไทม์ไลน์นี้เลยนะครับ21พฤษภาผู้ว่ากทมและสกทั้ง50เขตครบวาระดำรงตำแหน่งนะครับแต่ท่านผู้ว่าชัดชาติลาออกไปก่อนหน้านี้นะครับ3 วันเพราะท่านเดินทางไปที่ต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็วันที่28ถึง1มิถุนายนนะครับเปิดรับสมัครนะฮะที่อาคารกีฬาเวชใช่ไหมที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดนนะครับส่วนวันที่2ก็จะมีการประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในวันที่8มิถุนายนประกาศรายชื่อบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหมดนะครับแล้วต่อกันที่ไทม์ไลน์อันต่อมาเลยนะครับหลังจากวันที่8มิถุนายนระหว่างวันที่21ถึง27มิถุนายนก็สามารถที่จะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับแล้ววันที่28มิถุนายนก็คือวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นนะครับ17 นาฬิกา29มิถุนายนนะครับถึง5 กรกฎาคมแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็วันที่28 กรกฎาคมคือวันสุดท้ายของการประกาศผลเลือกตั้งกรณีที่ไม่มีเรื่องร้องเรียนนะครับแล้วก็27 สิงหาคมคือวันสุดท้ายของการประกาศผลเลือกตั้งกรณีที่มีเรื่องร้องเรียนนะครับก็ลองดูนะครับคุณผู้ชมครับตั้งไทม์ไลน์กันแบบนี้ ขอให้ดร.โจโชคดี1 นาทีสุดท้ายดร.โจพูดปิดเลย พูดปิดทิ้งท้ายเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้กับผู้สมัครท่านอื่นๆเพื่อความยุติธรรมนะครับ1 นาทีสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับประชาชนผู้กับคนกทมเพราะเขาจะลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมก็ต้องสื่อสารกับคนกทม1 นาทีด
ดรโจพร้อมไหมครับ ครับ เชิญครับ ครับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับ วันที่ 28 มิถุนายนนี้เป็นวันเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครนะครับ เข้าใจว่าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขต ไม่มีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ 28 มิถุนายนนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งของท่าน มีบัตรเลือกตั้ง2 ใบนะครับ เลือกทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และเลือกทั้งสกนะครับ ผมชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรนะครับเป็นแคนดิเดตผู้ว่าจากพรรคประชาชนนะครับพร้อมกับทีมบริหารของพรรคประชาชน และสกทั้งหมด 50 คน 50 เขตนะครับ เรามากันแบบครบทีม และเราพร้อมทำงานร่วมกับสสของเรานะครับในสภาอีก 120 คนเพื่อที่จะผลักดันวาระของกรุงเทพมหานคร ที่อยู่นอกเหนืออำนาจของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ การที่จะทำงานของกรุงเทพมหานครแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง แก้ไขปัญหาเส้นเลือดใหญ่ แก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นต้องใช้องค์คาพยพ และต้องใช้เจตจำนงทางการเมืองในการดำเนินการนะครับ ขอฝาก 5 วิสุดท้ายครับ ชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรและก็สกทั้งหมด 50 คน 50 เขตนะครับ วันที่ 28 มิถุนายนครับ ขอบคุณมากครับ ดรโจชัยวัฒน์ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ขอให้โชคดี ครับ นะครับ ขอบคุณ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ